ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้คิดว่าหลายคนเนี่ยรู้จักมัปป้าแน่นอนเป็นสตูดิโออนิเมะที่แฟนทั่วโลกเนี่ยยอมรับในเรื่องคุณภาพไม่ว่าจะเป็นจูจูตสึไคเซ็นเชนซอว์แมนแอทแทคออนไททันไฟนอลซีซั่นแต่ภายใต้ภาพที่สวยงามระดับมาสเตอร์พีซเหล่านี้มันกลับซ่อนด้านมืดของระบบการทำงานที่โหดเหี้ยมที่สุดเอาไว้คำว่า Crunch Culture หรือการโหมงานหนักเกินขีดจำกัดกลายเป็นของตราหน้าของสตูดิโอแห่งนี้อย่างในปี 2023 เนี่ยช่วงที่จูจูตสึไคเซ็นซีซั่น 2 กำลังฉายเหล่าอนิเมเตอร์หลายคนทนไม่ไหวจนต้องออกมาโพสต์ระบายในโซเชียลบางคนบอกว่าไม่ได้กลับบ้านมานานหลายสัปดาห์บางคนบอกว่าต้องทำงานจนนาทีสุดท้ายก่อนที่อนิเมะจะออนแอร์และที่น่าตกใจที่สุดมีรายงานว่าอนิเมเตอร์บางคนถึงกับต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะพักผ่อนไม่เพียงพอความมืดมิดของเรื่องนี้คือราคาทีมงานนั้นต้องจ่ายเพื่อให้แฟนๆเนี่ยได้ดูงานภาพระดับ10 เต็ม 10หลายคนต้องข้อสังเกตว่ามาป้าเนี่ยรับงานเยอะเพราะเราเห็นว่าช่วงที่แกบูมเนี่ยงานแกถี่มากและงานแกโคตรเจ๋งอะนึกออกไหมคือเราก็เห็นเรื่องงานแอนิเมชันโอ้โหเชนซอว์แมนจูจูตสึอย่างเงี้ยแต่ออนไททันช่วงท้ายอีกงานแกถี่มากนะครับจะเกิดข่าวลือเรื่องการกดขี่ค่าแรงและการบีบคั้นสภาพจิตใจทีมงานอย่างหนักนี่ไม่ใช่แค่ปัญหาของสตูดิโอเดียวแต่มันคือภาพสะท้อนของอุตสาหกรรมอนิเมะญี่ปุ่นที่กำลังกัดกินชีวิตของคนสร้างผลงานเพื่อแลกกับความบันเทิงของคนทั่วโลกจนทำให้หลายคนเนี่ยตั้งคำถามว่าเรากำลังมีความสุขหรือความทุกข์ทรมานของใครบางคนอยู่หรือเปล่า